กทม.เตรียมรับมือสถานการณ์น้ำในช่วงฤดูฝนโดยดำเนินการขุดลอกคูคลองเก็บขยะและวัชพืชเพื่อเปิดทางน้ำไหลล้างท่อระบายน้ำเสร็จแล้วกว่า70%พร้อมติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพิ่มเติมในพื้นที่จุดเสี่ยงน้ำท่วมทั่วกทม.